ถ้าเราทำดีพูดดีคิดดีแล้วคนอื่นเขาว่าเราทำไม่ดีก็ไม่เป็นไรเมื่อเราทำดีแล้วคนอื่นว่าไม่ดีมันก็เป็นเรื่องของเขาเราอย่าไปทิ้งความดีของเราความดีมันอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่คนอื่นมองอย่าลืมว่ากรรมใครก็เป็นของคนนั้นอย่ายึดมั่นถือมั่นและอย่าจับตาดูผู้อื่นโอวาทธรรมหลวงพ่อชาสุภัทโท